บือคลีโอดิเตบแค่จือตากข้าหน้าเกซาตะอือเมล็ดข้าวหยอดเหลือแค่ในกำมืออดอยากมาใจเราไม่หวั่นกลัวเป็นระบบที่พึ่งธรรมชาติเป็นหัวใจสำคัญอันนั้นอาหารเนี่ยมันจะต้องอยู่ในพื้นที่ป่าดินน้ำลมที่สมบูรณ์มีเขียดตะลำห้วยสามารถไปหามาส่องกินได้มันมีพืชผักที่จะเอามากินได้มันมีปลาที่จะเอามาย่างแห้งได้แสดงว่าอาหารสมบูรณ์เราจึงเกรงใจแล้วก็ใช้อย่างเกรงใจนำมาสู่ซึ่งธรรมชาติเหลือเฟือยั่งยืนให้เราที่บ้านป่าคาในตำบลเสมิงใต้อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ประชากรเป็นชาวปากากยอชนเผ่าพื้นเมืองที่พูดภาษาตระกูลจีนทิเบตมีรกรากในเทือกเขาสูงที่ปัจจุบันอยู่ในดินแดนพม่าและไทยมีประวัติการอยู่อาศัยในละแวกนี้มานานหลายร้อยปีชาวบ้านเนี่ยอยู่มานานแล้วอย่างถ้าเชื่อมโยงกับแม่แจ่มเนี่ยมันประมาณ700กว่าปีเชื่อมโยงกับบ้านศพวินที่อยู่หลังดอยนี่ก็300กว่าปีเฉพาะบริเวณแม่ลานเนี่ยตอนนี้เราอยู่กับจักรจายกันเนี่ย8ชุมชนนะครับเมื่อพูดถึงคนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงคนปากากยอคนชาติพันธุ์บนพื้นที่สูงมักจะถูกอคติว่าเป็นผู้เคลื่อนย้ายมาจากที่อื่นไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนถิ่นในขณะที่ประวัติการดำรงอยู่ประวัติการก่อตั้งชุมชนการใช้ที่ดินการเกษตรล้วนมีหลักฐานการตั้งรกรากการใช้ชีวิตมายาวนานจากจุดที่เราเดินอยู่เนี่ยนะครับชาวบ้านวนกลับมาอยู่ที่เขาจำความได้นะครับ1 2 3เป็นครั้งที่4แล้วครับแล้วก็วนกลับมาตามวิถีการทำกินไร่หมุนเวียนเนี่ยครับมีต้นขนุนเก่าอยู่มีพายเวลากลับมาปุ๊บก็มีอาหารการกินดั้งเดิมอยู่สมัยก่อนมักจะมีการย้ายเรือนบ่อยค่ะตามความเชื่อเช่นความเจ็บป่วยโรคระบาดมีคนเสียชีวิตด้วยเหตุผิดปกติหรือย้ายไปอยู่ใกล้ไร่หมุนเวียนแต่ทุกแห่งที่อยู่อาศัยล้วนอยู่ในบริเวณพื้นที่เดิมคือร่องน้ำแม่ลานเขาว่าหูไม่ค่อยได้ยินนาเนี่ยนู่นเป็นบอมเมลาคีเป็นนี่ดีหรอเดี๋ยวปุ๊บรู้จั่วเลือกข้อที่แกงแง่ดีปุ๊บขี้กันเลยก็อยู่จนตลอดชีวิตอยู่ตั้งแต่ตอนเด็กๆท่าน2 คนนี่แหละผัวเมียเราก็อยู่เมลาคีก็คือขุนห้วยแม่ลานนี่แหละในร่องน้ำแม่ลานนี่แหละเชื่อหมูจะป่านก็กินอะไรครับหมูป่ารถเลยตอนที่ชักกลับมาอยู่นี่พ่อแม่ฉันไม่ได้อยู่แล้วนะชักกลับมาอยู่เองคนที่บอกว่าจ้าคนเดิมทีก็อยู่ที่จอบแจ้งนั่นแหละโอ้เนี่ยก็กินเราไว้ชิคือแล้วก็กลับลงมาที่ริมนาโอ้ได้ชิคือก็กินเราไว้สักพักจูแล้วก็อยู่ที่ริมนาก็ขึ้นไปบ้านปากคันนอกพอวินแล้วสุดหรอแล้วอยู่ที่ปากคันนอกเสร็จแล้วก็ย้ายมานี่พอมาอยู่ที่นี่ก็น่าจะอยู่จนจบชีวิตชุมชนนี้มีความมั่นคงทางวัฒนธรรมพึ่งพาตนเองได้อยู่กับป่าและมีองค์ความรู้การจัดการทรัพยากรอยากอยู่ในแผ่นดินที่พ่อแม่บรรพชนเคยอยู่อาศัยสืบทอดมาประกาศว่าจะขออยู่ที่นี่จนตายตาเกเลเปโมโอดีตาเกเลเปป่าโอดีเกิดตอยเปคืออาคลีเกิดตอยเปหน่วยอาคลีเกิดตอมีเปรทอเซอร์ชีต
ตาคานาเกปอเตอร์ซีเราปากยอเนี่ยหรือเขากะเรียงเรานะยังยืนยันว่าธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราอย่าจำเป็นภูเขาแม่น้ำลำธารพืชผลอาหารการกินจิตใจความรู้สึกชีวิตยานสำคัญมากที่จะต้องอยู่ร่วมกับธรรมชาติแบบนี้มันจะมีตัวหนึ่งเขาเรียกว่าจารีตประเพณีหรือวัฒนธรรมที่มันอยู่ข้างในเบื้องหลังของการใช้ชีวิตเนี่ยประกอบมาเพื่อให้เราสัมพันธ์กับธรรมชาติที่ถูกต้องแล้วก็ยั่งยืนเนี่ยครับ Oui, hein? Non, dis pas oui, hein? Ça qui toi, non? ข้าวไร่ก็อร่อยข้าวนาก็อร่อยแกงใส่เนื้อหมูก็อร่อยข้าวไร่แล้วหอมจริงๆเลยอร่อยนะ วิธีการเกษตรแบบดั้งเดิมของมนุษยชาติในเขตร้อนชื้น คือการทำไร่หมุนเวียน ไร่หมุนเวียนนอกจากปลูกข้าว ยังเป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ต คลังอาหาร และแหล่งสืบทอดเมล็ดพันธุ์ มีถั่ว แตง เผือก มัน และพืชอาหารนานาชนิดทุกฤดูกาล นี่คือความหลากหลายและความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ไร่หมูเวียงมันจะมีเผือกมีมันมีอะไรต่างๆเนี่ยมีอยู่พอกินก็มีอยู่อันนี้ผักเทศเราก็แกนทอดเตอดอกผักเผ็ดเดี๋ยวอันนี้เผือกคือนะมีคือก็เผือกหนอตามหามันก่อน ไร่หมุนเวียนเป็นการเกษตรแบบพักดิน แล้วเวียนกลับมาใช้ที่พื้นดินเดิมอีกครั้งหนึ่งในอีก 5-10 ปีข้างหน้า เพื่อให้ระบบนิเวศฟื้นตัว เป็นการทำการเกษตรแบบไม่ต้องใช้ปุ๋ยใช้ยา อาศัยน้ำฟ้าน้ำฝนตามธรรมชาติ เป็นการพึ่งตนเองโดยแท้ค่ะ สรุปว่าการทำไร่หมุนเวียนของชาวบ้านนี่ก็คือรูปแบบการเกษตรบนพื้นที่สูงแบบหนึ่งที่เหมาะสมกับสภาพภูมิศาสตร์ในป่าในดอย แล้วก็การใช้ไฟก็เป็นการใช้ไฟแต่เล็กน้อยใช้ไฟในการควบคุมหญ้ามันจะดูดซับคาร์บอนได้เกินกว่าที่มันปล่อย เพราะว่าเราเผาแค่ประมาณ30นาทีก็หมดพอเราทิ้งไว้7ปีไอ้7ปีที่ต้นไม้ฟื้นเติบโตมันจะดูดซับได้ดีกว่าเนื้อกลอเซกลอเลอตเวไพ่บีเบจอตเด คติการมองโลกมองชีวิตที่สืบทอดกันมาผ่านลำนำหรือบททาว่าด้วยเรื่องการอยู่อย่างเคารพธรรมชาติและสรรพสิ่งยังคงอยู่ในสำนึกและการขับร้องในชุมชนแต่การดำเนินชีวิตเฉกเช่นบรรพชนที่อยู่กันมากว่า100 ปีด้วยความมั่นคงมั่นใจเริ่มคลอนแคลนในวันนี้ มีชุมชนมีป่ามีแม่น้ำมีต้นไม้ใบหญ้ามีอากาศ แล้วก็เราก็ใช้ป่าเนี่ยอีกแบบหนึ่งคือผมไปรู้มาว่าแค่เราหมู่บ้านชุมชนดั้งเดิมอยู่ในเขตป่าสงวนนะเราไปเรียกร้องสิทธิ์มันยากแล้วรู้มาว่าถ้าเป็นอุทยานหรือเขตอนุรักษ์มันจะยากขึ้นมาอีกหลายเท่าวันนั้นหมู่บ้านเราไม่ควรจะตกอยู่ในสภาวะอุทยานเพราะอุทยานแล้วมันจะไม่มีคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับธรรมชาติตรงนั้นมันจะถูกตัดโดยกฎหมายที่เข้มงวดกว่า 1. เราต้องค้านอุทยานไม่ให้มันประกาศทับ 2. เราต้องขออยู่ในป่าสงวนต่อเพื่อที่จะมีกฎหมายอย่างเช่นป่าชุมชนกฎหมายเขตวัฒนธรรมพิเศษเกณฑ์หมายพื้นที่ส่งเสริมวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยง
หรือขอพรบฉบับใหม่มาคุ้มครองวิถีชีวิตแล้วก็มาหาทางออกให้เรากลุ่มไม้อุทยานควรจะเข้าใจหรือหน่วยงานรัฐควรจะเข้าใจและยุคนี้ควรจะเข้าใจกิจกรรมป่าแบบมีชุมชน แล้วก็มีทรัพยากรที่ไปด้วยกันนะครับ ข้อจำกัดจากกฎหมายว่าด้วยเรื่องการใช้ที่ดินและทรัพยากร ส่งผลกระทบต่อการเลี้ยงวัวแบบดั้งเดิม ที่เป็นทั้งวิถีวัฒนธรรม และเป็นเศรษฐกิจสำคัญของชุมชน ผลกระทบต่อการเลี้ยงสัตว์นี่มีครับ คือจะปล่อยในป่านะถ้าเข้าไปในเขตอุทยานมันจะเป็นปัญหา ในช่วงที่เราเพาะปลูกในช่วงฤดูฝนเราปล่อยเข้าไปในป่าเนี่ยมันจะทำให้สัตว์ของเราไปหากินเองอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์เราจะเข้าไปเจอเขาทีหนึ่งเพราะว่าถ้าเราเลี้ยงไร่ๆใกล้ๆหมู่บ้านเราปล่อยมันจะกระโดดเข้าไปกินพืชผักเข้านาชาวบ้านแล้วมันรบกวนชาวบ้านมากเลย วิธีการเดียวก็คือชาวบ้านต้อนๆไปอยู่ไกลๆแล้วไปทำไปห้าง หรือว่าเผื่อพักเฝ้าให้เขากลับอยู่บริเวณนั้นจนเป็นวิถีฤดูกาลของสัตว์หมู่บ้านนี้โอ้นั่นลูกวัวใครนั่นน่ะอยู่นอกรั้วนั่นน่ะเกิดใหม่นั่นน่ะเดี๋ยวจะไปช่วยเขานะเพราะมันตามเข้ากับแม่เขาไม่ได้ซึ่งไงเขาเนี่ยโลกพูดจะขาดนี่ตัวเนี้ยอันนี้วัวหลายคนครับมีขอพี่มีของน้องแต่มีขอผมด้วยตัวโน้นนะขอผมทีนี้พอเราเลี้ยงสัตว์เข้าไปในป่าเนี่ยเราเนี่ยจะต้องเข้าออกบางทีเขาเจอวัวเราไม่สบายกลางคืนเราก็ต้องวิ่งไปกลางคืนเจอไม่สบายกลางวันก็ต้องไปกลางวันไปถึง1 วันอย่าตามหาไม่เจอก็2 วันถ้าอาการหนักก็จะต้องนอนใช่ไหมครับการเข้าออกเป็นปกติของชีวิตทางเจ้าหน้าที่บางทีก็บอกว่าได้อนุโลมได้เข้าไม่มีเป็นไรแต่ไปเปิดกฎหมายดูครับมันมีแต่บทลงโทษหนักๆทั้งนั้นเพราะนั้นเมื่อมันเป็นบทลงโทษแล้วเจ้าหน้าที่หยิบใช้เมื่อไหร่ชาวบ้านเราก็จะลำบากขึ้นในการใช้ชีวิตปากท้องผมคิดว่าวัวเนี่ยเป็นรายได้ที่ดีที่สุดตัวหนึ่งที่มันเป็นมิตรกับธรรมชาติแล้วก็มูสัตว์มูอะไรก็เป็นประโยชน์ด้วยแล้วก็เวลาวัวเข้าไปในป่าเขาจะกินพวกตระกูลหญ้าใช่ไหมครับแล้วก็เล็บเท้าเขาแหลมคมแล้วก็มีน้ำหนักด้วยเขาจะเหยียบตามดอยให้ดินแน่นแล้วก็ให้เกิดเม็ดผลต่างๆเข้าเป็นหล่นแล้วก็เวลาวัวช่วยกินหญ้าเนี่ยไอ้ที่มันจะเป็นเชื้อเพลิงในหน้าแล้งมันจะหายไปเลยบริเวณป่าที่มันมีสัตว์เลี้ยงชาวบ้านมันจะโล่งมีทางเดินไฟไหม้ไม่แรงมันดับง่าย ที่ผ่านมาพื้นที่ป่าใช้สอยและป่าจิตวิญญาณของชุมชนได้รับผลกระทบจากพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติเมื่อมีการเตรียมประกาศเป็นเขตอุทยานแห่งชาติชาวบ้านจึงเรียกร้องและขอเจรจาโดยใช้ข้อมูลจากการสำรวจพื้นที่การทำแผนที่เพื่อขอใช้สิทธิ์เรื่องที่ดินและการบริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีส่วนร่วม อยากจะถามว่าแล้วชีวิตแบบไหนที่จะอยู่กับธรรมชาติได้ในยุคปัจจุบันเนี่ยครับอย่างสภาวะหมอกควันไฟป่าก็จะมาโทษชาวบ้านจริงแล้ววิถีชีวิตไร่หมุนเวียนหรือการใช้ชีวิตเลี้ยงสัตว์ในป่าหรือการเก็บหาของป่าแบบการเห็นอกเห็นใจธรรมชาติเพราะว่าเราสำนึกบุญคุณแบบนี้แหละมาทำให้ธรรมชาติรอดโดยวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมาถ้าอุทยานมาเนี่ยเราก็จะไม่มีสิทธิ์เข้าไปบริหารจัดการป่าในรูปแบบของภูมิปัญญาแบบชาวบ้านถ้าต่อยอดจากความเชื่อเนี่ยชาวบ้านเขาจะอยู่กับพื้นป่าอย่างอนุรักษ์แล้วก็กลมกลืนและดูแลเกื้อหนุนกันซึ่งกันและกันถ้ารัฐเปลี่ยนมาเป็นบทบาทของการหนุนเสริมวิถีชีวิตที่ดีอย่างนี้ก็ดีเช่นตอนนี้มันจะมีศูนย์มนุษยวิทยาสิริธรเขาจะให้ตามยุทธศาสตร์ของชาติจะต้องร่างกฎหมายให้กับชาติพันธุ์ที่เจอปัญหาอยู่ในเขตป่านี้เขากำลังเขียนกฎหมาย
พรบต่อยอดจากมติครม. 3 สิงหา 53ครับที่เป็นมติครม.ยกระดับเป็นพรบก็คือพรบส่งเสริมแล้วก็คุ้มครองวิถีชีวิตวัฒนธรรมชาติพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย ปัญหาหลายอย่างที่ถาโถมเข้ามาทำให้ชาวปากากยอบ้านป่าคาในรวมตัวกันยืนยันสิทธิดั้งเดิมร่วมกับพี่น้องในเขตลุ่มน้ำขานหมู่บ้านอื่นๆที่ได้รับผลกระทบแบบเดียวกัน วิถีชีวิตแบบบรรพชนที่อยู่กันมากว่า100 ปีดำเนินชีวิตข้าวในนาอาหารในไร่นี่คือชีวิตที่แท้จริงของปากากยอมีพี่ๆน้องๆมาช่วยนะครับอันนั้นนี่เขามาเอามือผม ผมพอเราออกไปเรียกร้องสิทธิ์อะไรอะเกามือเอาวางของเราผิดเพี้ยนเวลาของเราผิดเพี้ยนฤดูกาลของเราผิดเพี้ยนไปจากวิถีชาวบ้านปัจจุบันทำให้เราบริหารแรงงานไม่ทันนะครับผมก็เลยจะตีหนี้วานเกี่ยวข้าววานปลูกข้าวแบบไล่ตามไม่ทันบางทีก็แบบเขาก็อภัยครับคือเขาก็ว่าอย่าไม่คิดอย่างเงี้ยครับบางทีชาวบ้านหมู่บ้านใกล้เคียงถ้าเขาว่างนะครับถ้าเขาไม่กลัวฝนจะมาเงี้ยเขาก็จะมาช่วยผมเกี่ยวข้าวอยู่ครับข้าวที่ปลูกในป่าคาในนี่มีหลายสายพันธุ์มันจะมีข้าวนาแล้วก็ข้าวไร่นะครับไร่หมุนเวียนเนี่ยพันธุ์เดิมปลูกได้ตลอดยาวนานเพราะว่ามันไม่ได้ปลูกซ้ำที่เดิมครับมันเปลี่ยนเลยเพราะฉะนั้นพันธุ์ข้าวเนี่ยมันก็เลยงามได้ตลอดแต่นาเนี่ยเนื่องจากปลูกซ้ำพันธุ์เดิมมันจะมีโรคเข้ามาครับก็เลยต้องสลับพันธุ์ข้าววันนี้ผมก็มาอยู่ที่ใกล้ๆหมู่บ้านปากคาในครับชาวบ้านเรากำลังตีข้าวอยู่พอดีครับอันนี้เป็นไร่หมูเวียนนะครับกลุ่มหนึ่งนี่เขาจะเดินไปเก็บกองครับเขาจะเดินไปตามไร่แล้วก็เก็บกองไว้ไปกองนะครับพอดูข้าวแห้งแล้วและอีกชุดหนึ่งก็จะไปแบกลงมาและอีกชุดหนึ่งก็ฟาดข้าวครับยังมีชุดหนึ่งครับยืนพูดบ่ได้แล้วก็ถ่ายภาพต้นนี้เชื่อว่าน้องกันเหรอพ่อบึกแล้ว คือเวลาผมไลฟ์สดทำนาทำไร่เนี่ยก็อย่าบอกว่าอันนี้มันเป็นวิถีที่มีความสุขนะเพราะว่าเนี่ยมีป่ามีน้ำที่เราอยู่เรากินแล้วเราพึ่งตัวเองได้พยายามจะบอกว่านี่เป็นวิถีเราอยู่ตัวนี้นานแล้วนะไม่ใช่ว่าเราเพิ่งมาอยู่นะเพราะว่าทุกวันนี้รัฐหรือว่าคนในเมืองพยายามจะลืมคนที่อยู่ในป่าแบบนี้แล้วก็บอกว่าพวกนี้เป็นคนใหม่มาอยู่แล้วก็เป็นคนบุกรุกมาใหม่บุกรุกต้นน้ำเราทำของเราซึ่งไม่เหมาะไม่ควรแล้วก็อยู่ในเขตป่าสงวนแต่ว่าผมอยากบอกเขาว่าไม่ใช่ครับเราอยู่ตัวนี้มานานแล้วก็เรามีวิถีชีวิตมีพันธุ์ข้าวมีความหลากหลายมีวิถีชีวิตวัฒนธรรมความเชื่อที่ผูกโยงกับธรรมชาติมีองค์ความรู้ภูมิปัญญามีแหล่งสวยงามมีจิตใจที่ดีงามมีจริยประเพณีกฎหมายควรจะมาเข้าใจแล้วก็มายอมรับสิทธิของเรามติครม.หรือมติคณะรัฐมนตรี 3 สิงหาคม 2553 เป็นแนวคิดที่ดี แต่แนวนโยบายการฟื้นฟูวิถีชีวิตวัฒนธรรมกะเหรี่ยงกับการปฏิบัติของผู้ใช้กฎหมายยังอยู่ระหว่างการรอคอยให้มีการปรับจากเส้นขนานมาเป็นการบรรจบกันเพื่อหาหนทางให้คนอยู่ร่วมกับป่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเนี่ยไม่รู้ว่าเรามีสิทธิ์ตามกฎหมายประเทศไทยเราต้องบอกให้กับทางการว่าเราไม่ได้บุกรุกเราอยู่มาก่อนให้ได้แล้วเขาจะต้องแก้กฎหมายมายอมรับชุมชนเราให้ได้พ่อแม่เป็นคนที่ไหน
โคที่นี่แหละปู่ย่าตายายเนี่ยเขาอยู่ก่อนนะครับ เขาเกิดมาที่นี่ แต่ไม่มีบัตรประชาชน ยุคนี้มันเป็นยุคที่ใช้มือถือสื่อสารได้ถ่ายภาพไปส่งสิเพื่อให้เขาเห็นว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วเรามีสิทธิ์แล้วก็ให้คุณยอมรับ และมันดีมันงดงามเป็นประโยชน์ต่อโลกต่อประเทศชาติอย่างไรเราก็อยากจะปลูกข้าวกินเหมือนโคกข้างล่างโคกข้างล่างก็จะต้องปลูกข้าวกินเหมือนกับเราโคกข้างล่างก็ต้องการป่าก็ต้องมีป่าโคกข้างบนต้องการป่าก็ต้องรักษาป่า เราอยู่ในป่าอย่างเงี้ยถ้าพื้นที่เปอร์เซ็นต์นะครับป่าที่เนี่ยสมมุติว่าเราขอบเขตชุมชนเรา100%เราใช้พื้นที่ประมาณ20-30%นะครับนอกนั้นเราดูแลป่ามากกว่าครับตาโดนี้ออกปีตาชีนี้ออกนอตาโดออกปีตาชีออกนอแต่ว่าตามมือซาเลนเนี่ยพอเมลาคีนี่มีแบบมันจะแล่แต่ดะก็มันนิพพานโอ้ยนี่พอคักโลเกเกนี่โน่ตามมือซาเขาอย่าง แต่ก็ตอนนี้ฮะแล้วก็เคยจะมุสาแล้วก็บอกโอพีแต่มุสาก็บอกพี ที่เธอถามมานี่ฉันก็ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะเพราะว่าฉันเกิดอยู่แต่แม่ลาเนี่ยมีความสุขใจก็อยู่ที่นี่ไม่มีความสุขใจก็อยู่ที่นี่ ที่ก็กว่าไม่อุชุมาแกบิมุสาพีมาจากเต้าบุมุสาพีนะก็ทบเนี่ยตัวมาโชเกดูชิได้บูดูชิกว่าแล้วบ่เมนี่จิตแต่มือเลี้ยสำหรับฉันนะคิดว่าถ้าขอให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรง แต่ว่ามันจะไม่เจ็บไม่ป่วยเป็นไปไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าสุขภาพฉันแข็งแรงแล้วก็ได้มีข้าวกินอย่างเงี้ยสำหรับฉันนี่ก็มีความสุขแล้วเอาบะเมนี่ได้เมื่อผมสงสัยนะทำไมเรื่องพวกเราที่อยู่ในป่าเนี่ยมันไม่จบสักทีท่านที่ทางการผมว่าเขาก็น่าจะรู้แล้วทำไมเขาไม่ยอมรับเหมือนกับไม่ทำให้พวกเราถูกต้องก็ยังไม่ยอมคลายกุญแจที่มันล็อกเราด้วยผิดกฎหมายสักทีแต่เนี่ยมากี่ปีแล้ว30 ปีแล้วใช่ไหมครับจนผมงอกตามพ่อหมดแล้วเนี่ยแว่นตาต้องใส่แล้วฟันก็หลอแล้วเนี่ยก็เรื่องนี้ก็เหมือนกับจะยากขึ้นคือเราต้องการอยู่อย่าถูกกฎหมายไม่ผิดกฎหมายตามวิถีชีวิตเราไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้บุกรุกทำอะไรไม่ได้เป็นคนล่องลอยมาจากที่อื่นเหมือนกับว่าคนในเมืองเนี่ยเขาที่อยู่เขาก็ถูกกฎหมายที่ช้อปปิ้งของเขาก็ถูกกฎหมายนะครับแต่พวกเราก็อยู่มาก่อนเขาเหมือนกันที่อยู่ของเราก็ผิดที่ช้อปปิ้งของเราก็ผิดที่ความสุขของเราก็ผิดเราอยู่ที่นี่มาก่อนมานานแล้วเราก็อยากจะถูกกฎหมายที่เดินเที่ยวในชุมชนวิถีชีวิตก็อยากจะถูกกฎหมายเข้าไปช้อปปิ้งในป่าเลี้ยงสัตว์ก็ถูกกฎหมายเข้าไปปลูกข้าวในนาในไร่ก็ถูกกฎหมายอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องการนะครับเพราะว่าเราอยู่มานานแล้วครับ